อหานี้เราจะมาเรียนเรื่องกระบวนการวิจัยเมื่อเรียนจบแล้วผู้เรียนจะสามารถอธิบายหลักการออกแบบกระบวนการวิจัยที่ดีได้ค่ะการออกแบบการวิจัยมีลักษณะสำคัญหลายประการดังต่อไปนี้ค่ะประการแรกการวิจัยเป็นกระบวนการที่เป็นระบบกล่าวคือมีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการที่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างมีเหตุผลเพื่อใช้สำหรับค้นคว้าหาความรู้ความจริงหรืออธิบายปรากฏการณ์รวมทั้งนำไปสู่ข้อค้นพบของความรู้ความจริงที่เชื่อถือได้ประการที่ 2การวิจัยเป็นกระบวนการเชิงประจักษ์คือกระบวนการค้นหาความรู้ความจริงที่ต้องอาศัยข้อมูลหลักฐานที่มีความถูกต้องมีความน่าเชื่อถือและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนของกระบวนการวิจัยประการที่ 3การวิจัยเป็นกระบวนการที่ใช้เหตุผลเพื่อแสวงหาข้อยุติข้อค้นพบของความรู้ความจริงหรือปรากฏการณ์ใดปรากฏการณ์หนึ่งอย่างมีเหตุผลเพื่อให้ได้ข้อค้นพบนั้นสามารถที่จะอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลในเชิงวิชาการประการที่ 4การวิจัยเป็นกระบวนการที่มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนในการศึกษากล่าวคือเพื่อค้นหาความรู้ความจริงที่นำไปสู่การสร้างกฎหลักการหรือทฤษฎีหรือเพื่อประโยชน์ตามจุดมุ่งหมายของการวิจัยได้แก่การบรรยายการอธิบายการทำนายหรือการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเป็นต้นประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการวิจัยนั้นจะต้องมีความตรงหรือ validity คือความถูกต้องแม่นยำในการอธิบายข้อค้นพบความรู้ความจริงที่ได้ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการดำเนินการวิจัยที่ปราศจากอคติหรือปราศจากความคลาดเคลื่อนในทุกขั้นตอนของกระบวนการวิจัยค่ะถ้ากล่าวถึงกระบวนการวิจัยโดยหลักๆกระบวนการวิจัยจะประกอบด้วย7ขั้นตอนดังนี้ค่ะขั้นที่1การกำหนดปัญหาการวิจัยขั้นที่2การกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยขั้นที่3ทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องขั้นที่4ออกแบบการวิจัยขั้นที่5การเก็บรวบรวมข้อมูลขั้นที่6การวิเคราะห์ข้อมูลและขั้นที่7การเขียนรายงานการวิจัยซึ่งรายละเอียดแต่ละขั้นตอนมีดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกคือการกำหนดปัญหาการวิจัยขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญของการวิจัยผู้วิจัยจะต้องการค้นหาและเลือกปัญหาการวิจัยที่มีความชัดเจนมีแนวคิดทฤษฎีรองรับพัฒนามาสู่กรอบแนวคิดการวิจัยที่แสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรที่สนใจศึกษาทำให้ได้ปัญหาการวิจัยที่ดีและมีความชัดเจนในการดำเนินการวิจัยในขั้นต่อไปค่ะเมื่อได้ปัญหาการวิจัยที่มีความชัดเจนแล้วก็จะนำมากำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยคือเป็นการกำหนดสิ่งที่ผู้วิจัยจะดำเนินการเพื่อให้ได้คำตอบที่สอดคล้องสัมพันธ์กับปัญหาการวิจัยนั้นการทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเป็นการศึกษาตำราเอกสารที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆและงานวิจัยร่วมสมัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผู้วิจัยสนใจศึกษาซึ่งผู้วิจัยจำเป็นต้องทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องตั้งแต่การเลือกปัญหาการวิจัยการกำหนดประเด็นปัญหาการวิจัยที่ชัดเจนตัวแปรในการวิจัยการสร้างกรอบแนวคิดในการวิจัยกำหนดวัตถุประสงค์สมมติฐานและออกแบบในการเลือกประชากรและกลุ่มตัวอย่างออกแบบสร้างเครื่องมือในการวิจัยการวิเคราะห์ข้อมูลและนำแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการอภิปรายผลเขียนรายงานการวิจัยรวมทั้งเผยแพร่ผลงานวิจัยดังนั้นจะเห็นว่าการทบทวนวรรณกรรมจึงต้องดำเนินการควบคู่ไปในทุกๆขั้นตอนของการวิจัยค่ะในขั้นการออกแบบการวิจัยเป็นการวางแผนการดำเนินการวิจัยโดยออกแบบ
ใน3ส่วนดังนี้ค่ะ 1. ออกแบบเลือกประชากรและกลุ่มตัวอย่างเป็นการออกแบบการสุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากรโดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างและกำหนดขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมและเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรได้หรือหากไม่ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างก็จะใช้การเลือกตัวอย่างที่มีคุณลักษณะตามเหมาะสม 2. ออกแบบการวัดตัวแปรเป็นการออกแบบเครื่องมือในการวัดตัวแปรที่เหมาะสมมีกระบวนการสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ 3. ออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการเลือกวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่เหมาะสมในการตอบวัตถุประสงค์การวิจัยการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนที่ผู้วิจัยดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามที่ได้ออกแบบไว้โดยวิธีการรวมทั้งระยะเวลาที่เหมาะสมโดยนำเครื่องมือในการวิจัยไปเก็บข้อมูลกับประชากรหรือตัวอย่างที่เลือกไว้เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพมากที่สุดการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมแล้วนำมาพิจารณาความถูกต้องความเพียงพอของข้อมูลก่อนแล้วจึงนำมาวิเคราะห์และประมวลผลด้วยวิธีการทางสถิติเพื่อใช้ตอบปัญหาและวัตถุประสงค์การวิจัยการเขียนรายงานการวิจัยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการวิจัยเมื่อผู้วิจัยวิเคราะห์ข้อมูลแล้วจำเป็นต้องเขียนรายงานการวิจัยตามแนวทางของการเขียนรายงานการวิจัยในรูปแบบที่ดีและมีคุณภาพเพื่อนำเสนอผลการดำเนินการวิจัยสู่สาธารณชนสรุปได้ว่ากระบวนการวิจัยเป็นกระบวนการที่ดำเนินการอย่างเป็นระบบมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันในแต่ละขั้นตอนซึ่งจะนำไปสู่ผลการวิจัยที่ถูกต้องและเชื่อถือได้